สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็กลับมาสู่ Suffer Series นะคะ EP 2แล้วที่เป็นชื่อตอนว่าเพลงนะคะโอเคเพลงเงียบแล้วกลับมาสู่ Suffer Series EP 2นะคะชื่อตอนว่าเสียงปริศนาตอนตีสามคราวที่แล้วที่แบบเดินตะแคงเข้าห้องไปแล้วครั้งนี้เราก็แบบสงสัยเหมือนกันว่าเสียงปริศนาตอนตีสามนี่คือมันเป็นเสียงอะไรแล้วแบบจะน่ากลัวหรืออะไรยังไงหรือเปล่าซึ่งอันนี้ก็จะเป็นประสบการณ์ในการอยู่แฟลชแชร์ร่วมกับเพื่อนบ้านที่มีความแตกต่างกันเรื่องของวัฒนธรรมแล้วก็ทำให้เกิดเสียงตอนตีสามขึ้นหรืออะไรสักอย่างนะคะเดี๋ยวครั้งนี้เราก็จะมาคุยกันกับพี่มิ้งนะคะเดี๋ยวขอเชิญพี่มิ้งขึ้นมาเลยดีกว่าทาดาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมิ้งสวัสมิ้งดีค่ะแนะนำตัวหน่อยชื่อมิงค่ะตอนนี้กำลังเรียนอยู่ที่ลิเวอร์พูลค่ะลิเวอร์พูลจอห์นมอร์ยูนิเวอร์ซิตี้ค่ะที่อังกฤษโอ้ตอนนี้คือเรียนอยู่ที่นู่นเลยคือส่งตรงมาจากอังกฤษเลยเหรอไม่ใช่ค่ะตอนนี้อยู่นครพนม อ๋อโอเคกำลังแบบว่าเอ๊ะนึกว่าแบบว่าไม่ใช่เรียนอยู่ค่ะอืมไม่ใช่ค่ะตอนนี้คือแอบหนีอาจารย์กลับบ้านค่ะอ๋อแต่จริงๆก็คือเรียนอยู่ใช่ไหมใช่ค่ะก็เรียนอยู่ค่ะแต่ตอนนี้แบบมาซัมเมอร์ค่ะมาซัมเมอร์แล้วเดี๋ยวก็ต้องกลับไปเรียนที่อังกฤษอีกทีหนึ่งใช่แล้วโอ้นี่คือประสบการณ์สดๆร้อนๆปะเนี่ยเสียงตอนตีสามเนี่ย ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่แต่ว่ามันก็จำได้ตาตึงมากเลยโอเคเดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ตรงนั้น เราเข้ามาเกมเกมแรกก่อนดีกว่า เป็นเกมที่แบบอืกลุ่มกริบมไอซ์เบรกกันก่อนในช่วงแรกนะคะ โอเคเข้าสู่ช่วงแรกกันเลย ในช่วงของถามเร็วตอบเร็ว เออถามเร็วตอบเร็วนะคะ เดี๋ยวเราจะมีคำถามกัน เป็น Early Bird หรือว่าเป็น Night Owl ไนท์อาวค่ะแน่นอน Night Owl โอเค แปะมือคำภาษาอังกฤษที่เคยออกเสียงผิด เออเออเร็ไม่ วเร็วยังไงวะ ไม่มีเลยเหรอ serious คำว่า serious คือ อ๋อ serious serious แล้วอ่านว่าอะไรคำว่า อ่ะ serious ก็ อ่านว่าอะไรอ่ะ serious ทีแรกอ่านว่า serious แต่จริงๆมันต้องปกติเขาพูดว่า serious หรอเออโอเคต่อเทโอเคศกาลที่ชอบที่สุดเทศกาลที่ชอบที่สุดคริสต์มาสค่ะคริสต์มาสเพื่อนร่วมห้องเสียงดังหรือเพื่อนห้องที่ทำความสะอาดเสียงดังดีกว่าอ่ะความสะอาดไม่ได้อะรับไม่ได้เป็นสัตว์ได้หนึ่งตัวจะเป็นสัตว์อะไรเป็นสล็อตค่ะ อุ้ยน่ารักแค่ทำไมถึงอยากเป็นสล็อตต่อ อะไรนะถามหนูเหรอหมดเวลาอ้าวแล้วใช่ทำไมถึงอยากเป็นสล็อตเพราะว่ามันขี้เกียจดีค่ะชอบนอนชอบทำอะไรเอื้องๆเฉอยๆช้าไหนลองเป็นสล็อตสิเฮ้ยๆเออน่าได้ก็โจ๊กอยู่นะเออได้อยู่นะได้ นิงเออโอเค ประทับใจประทับใจในในการถามเร็วตอบเร็วคำที่ออกเสียงผิดเมื่อกี้แบบไม่มีเลยเหรอไม่มีคำแบบของเรานี่คือนึกออกแบบเร็วเหมือนกันนะแบบอย่างสมมติว่าแบบ night bridge อะไรเงี้ยหรือแบบอืมแบบ Leicester Square อะไรเงี้ยนึกออกปะแบบความอ๋อแบบ อ๋อ Lancaster อะไรอย่างเงี้ยอ๋อแบบเลสเตอร์อย่างนี้ป่ะมันส่วนใหญ่เขาแบบความจะบอกว่าไลเซสเตอร์อะไรอย่างนี้ป่ะ อะไรอย่างนั้นเหมือนเราก็จะแบบอ๋อรู้สึกว่ากูคิดได้เร็วมากเลยเพราะว่าชื่อเมืองหรืออะไรใดๆที่แบบอ่านผิด ก็คืออือ่านเป็นภาษามอังกฤษแต่ว่าจริงๆเขาแบบเขาไม่ได้อ่านแบบนั้นอืแต่เข้าใจว่ามันมแบบถามเร็วตอบเร็วมันยากโอนึกเคไม่ออกใช่งั้นเดี๋ยวเราจะมาสู่ช่วงซัฟเฟอร์ประสบการณ์ซัฟเฟอร์กันแล้วก็มาให้เล่าเรื่องซัฟเฟอร์กันว่าทีเนี้ยอยากรู้แล้วว่าไอ้เสียงตอนตีสามนี่คือมันยังไงไหนดูซิประสบการณ์ที่ตราตรึงไม่ลืมนี่มันเป็นยังไงบ้างก็คือเสียงปริศนาใช่ไหมคะก็คือว่ามีอยู่สองสถานการณ์จะเล่าอันซอฟๆก่อนก็แล้วกันอันซได้อฟได้ๆอันแรกก็คือว่ามันเป็นมันเป็นช่วงวีคแรกที่เราเข้าไปอยู่ในหอใหม่ของเราอืมใช่แล้วทีนี้มันก็เป็นช่วงที่แบบนักศึกษายังไม่ค่อยเข้ามาเต็มหอสักเท่าไหร่เออแล้วทีเนี้ยแฟลตเรามันจะมี6 ห้องใช่ไหมคะก็สรุปว่ามันมีแค่ห้องเรากับอีกห้องหนึ่งติดกัน ที่มีคนอยู่ส่วนนอกนั้นไม่มีคนเลยแล้วมีอยู่คืนนึงเราได้ยินเสียงเออ
ได้ยินเสียงแบบตอนตีสามเนี้ยเราก็นึกว่าเราทีแรกเรายังไม่เคยเห็นตัวแฟลตเมทเรานะคะ แต่ว่าเรารู้ว่าแหละเป็นผู้หญิงแล้วทีเนี้ยตอนตีสามก็มีเสียงแบบเหมือนคนลากกระเป๋าหรือคนเข้ามาแบบเป็นเสียงผู้ชายเราก็นึกว่าเฮ้ยเรามีแฟลตเมทใหม่เข้ามาหรือเปล่าแอบดีใจเพราะแต่ว่าแบบอยากคุยกับคนอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันเหงาเออแล้วทีนี้เออเราก็ฟังเสียงเขาคุยกันนะคะเพราะว่าผนังของหออังกฤษมันก็แบบมันไม่ได้ดีขนาดนั้นเนาะเหมือนขี้งกเหมือนขี้งกปูนมันทำแบบ dry wall พี่เออ แล้วทีเนี้ยอะไรที่เขาคุยกันแล้วเตียงมันติดกันไงคะสิ่งเดียวที่กั้นเรากับระหว่างเขากับเราก็คือ dry wall อันนี้แทบ แล้จะวเขาก็นอนคุยกันเป็นแผ่นแป้งบางใช่ใช่แล้วเราก็นอนแล้วพี่ตอนตีสามมันก็เงียบใช่ไหมคะแล้วมันก็มืด แล้วเหมือนแบบมันเป็นแบบ deafening silence ที่มันแบบแล้วพอนางสองคนคุยกันหนูก็ไม่รู้หรอกใครคุยกันแต่ว่าแบบมันมีเสียงคุยว่าso your name is blah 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 แล้วก็เหมือนแบบเหมือนเขาเพิ่งได้รู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เอาละตกลงว่าคือ flatmate ใหม่ชัวร์แล้วพอรุ่งขึ้นเราก็ไปแฟลตเมทใหม่แน่ๆเพราะเขาแบบถามชื่อเสียงเรียงนามกันใช่ conversation มันเป็นแนวนั้นไงเออแต่ว่าเราก็ใส่แล้วพรุ่งนี้เราก็เข้าไปในครัวค่ะก็เป็นครัวที่แบบแชร์กับทุกคนใช่ไหมแล้วก็เลยเข้าไปเจอไอ้ flatmate ของเราที่เป็นคนผู้หญิงค่ะเป็นชาวกรีซโอเคแล้วทีเนี้ยเราก็คือไอ้ครัวนั้นมันแชร์กัน6 ห้องซึ่งตอนนั้นก็คือมีแค่2ก็คือมีนิ้งกับคนนั้นแล้วก็ expect ว่าจะมี flatmate มาใหม่เพิ่มใช่ใช่ใช่ต่อเราก็แบบดีใจไงso happy ก็เลยไปถามนางบอกว่าเอ๊ะเมื่อตอนกลางคืนไอได้ยินเสียงแบบเหมือนมีคนเข้ามาในแฟลตเราเรามีแฟลตเมทใหม่เหรอป้องเป้งป้องเป้งมีเสียงคุยกันในฮอลเวย์อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบแล้วหนูก็ถามว่าเป็นแฟลตเมทใหม่ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วนางก็สตันไปแบบแล้วหนูก็แบบมึงสตันทำไมยูสตันทำไมไม่ถามอะไรแปลกเลยแล้วนางก็แบบเหมือนแบบอะไรติดคอไม่ใช่ไม่ใช่แล้วนางก็แบบเหมือนอะไรติดคอแล้วแบบ that's my friend อย่างเงี้ยหนูก็แบบเอาละแจ็คพอตแตกแบบว่าแล้วนางก็แบบเป็นเพื่อนเขาเองแล้วนางก็ขำแบบขำแห้งๆอะค่ะแล้วหนูก็เลยแบบโอเคน่าถามเลยน่าถามเลยตูเพื่อนมาพร้อมกระเป๋าแล้วก็แนะนำชื่อกันใช่ก็คือว่าแล้วเราก็ไปเอาเรื่องเนี้ยไปเล่าให้พี่พี่ผู้หญิงคนหนึ่งของเราฟังเขาเป็นรุ่นพี่เราแล้วก็เขาอยู่อังกฤษมานานแหละแล้วหนูก็เล่าให้เขาฟังแล้วเขาก็ว่าหนูเลยบอกแกไม่รู้เรื่องเลยเขาไม่ใช่เพื่อนกันแกเขามานอนคุยกันหนูก็แบบแล้วทำไมมันเงียบจังเลยมันไม่มีเสียงแบบ activity อะไรเลยนะคะแค่เป็นแบบเสียงแนะนำ introduction กันเล่นบอร์ดเกมอะไรอย่างงี้ก็ไม่มีเลยแค่เหมือนคุยแล้วก็หายไปเหมือนแค่ทักชื่อว่าเอ้ย so your name is this แล้วก็แบบไม่มีเสียงแบบตึงตังปลังปองแป้งอะไรอย่างเงี้ยเลยนะหนูมันไม่มีเสียงไงเราก็ไม่รู้เราก็แบบถ้าเกิดว่ามันจะมีแอคทิวิตี้แบบนั้นนะมันเงียบได้ขนาดนี้เลยเหรอเราก็ไม่รู้ไงเราไม่รู้ถึงศักยภาพของมนุษย์เราไงว่ามันทำได้แล้วมันสามารถทำได้แล้วทีเนี้ยหนูก็เลยไปถามเขาไม่ได้คิดอะไรสรุปก็คือเราไปสร้างศัตรูไว้ละคนหนึ่งโดยที่ไม่รู้ตัวแล้วหลังจากนั้นแล้วหลังจากนั้นเป็นไงหลังจากนั้นแฟลตเมทคนนี้ก็เหมือนแบบออฟเวิร์ดกับเราเหมือนแบบเหมือนหนูตั้งใจจะไปฉีกหน้านางแต่ไม่ได้ใช่นะฉันไม่รู้ฉันขอโทษฉันขอโทษฉันไม่รู้จริงฉันแค่อยากรู้จักคนใหม่เฉยๆใช่ฉันไม่รู้จริงๆค่ะอันนี้เป็นซอฟๆหรอแล้วอันนี้ไม่ซอฟคืออะไรอันที่ไม่ซอฟก็คือตอนกลางคืนค่ะตอนกลางคืนก็คือว่าทุกคนกำลังนอนอยู่แล้วทีนี้ก็คือเพื่อนแฟลตเมทคนอีกคนหนึ่งที่มันมาเสร็จแล้วใช่ไหมคือทีนี้มีแฟลตเมทจริงๆแหละเขามาแล้วทีเนี้ยครบ6 คนนะครบ6 ห้องไม่ครบค่ะตอนนั้นยังมีประมาณ3 หรือ 4 คนนี่แหละแล้วผู้ชายคนนี้ด้วยความเป็นแบบฝรั่งนางก็จะมีแบบเหมือนคู่นอนหรือแฟนอะไรอย่างเงี้ยมาเป็นปกติเราก็จับปรับตัวได้นิดนึงละ
แต่สิ่งที่เราปรับตัวเลยไม่ได้คือไอ้พฤติกรรมส่วนตัวหรือว่าแบบความชอบของเขาเวลาเขาทำแอคทิวิตี้ของเขาเสร็จ ทำไมอยากรู้เลยอะก็แบบว่านางก็สะบึมมาละหึ่มโจ๊ะโจ๊ะกันแล้วนะแล้วก็แล้วเพราะว่าทำไมเรารู้เพราะว่าคนเนี้ยเขาไม่เงียบไหมคะเขาไม่ลอยตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยเขา เราชอบความลได้อยตัวเราได้ยินไงแล้วทีเนี้ยพอเขาแบบเสร็จกิจเสร็จแอคทิวิตี้อะไรเสร็จแล้วเนาะแล้วเขาก็แบบเปิดเพลงชาติเอออืเปิดเพลงมชาติเปิดเพลงชาติค่ะแล้วทีเนี้ย เปิดเพลงชาติแล้วเขาก็แบบหยุดไปพักหนึ่งแล้วเขาก็แบบ God save the Queen อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบอะไรอะอะไรมันเกิดอะไรขึ้นฉันเพิ่งได้ยินอะไรเนี่ยแล้วก็แบบโอ้โหคนที่มันคลั่งอลิซาเบธมีอยู่จริงแบบแล้วเขาก็มีร้องแฟนดอมเป็นเพลงชาของตัวเองติอย่างนั้นน่ะเหรอใช่ค่ะก็เปิดเพลงชาติแล้วก็ร้องดังด้วยนะเหมือนหนูก็ไม่เข้าใจว่าเขาต้องการอะไรแต่แบบมันเป็นเรื่องที่แบบช็อกมากไม่รู้จะช็อกไปกว่านี้ได้แค่ไหนแบบกลัวผีก็ไม่เจอแล้วกลัวเนี่ยเจอกว่าไอ้เจอเนี่ยกลัวกว่าอืมจังอ๋มากอันเนี้ยออันเนี้ยคือหนักเลย โอเคขอบคุณมากๆเลยมิ้นหมายถึงว่าอันเนี้ยคือเราอะไม่เคยเจอแบบนี้แล้วอันนี้ถามนิดหนึ่งอะเดี๋ยวเราเข้าสู่ช่วง Q&A ก่อนนะคะเผื่อว่าใครมีคำถามอยากจะถามมิ้นสามารถพิมพ์มาถามได้แล้วแต่ระหว่างนี้เดี๋ยวเผื่อยังไงเดี๋ยวเรามีคำถามแล้วในในความที่แชร์แล้วมาใช้ครัวด้วยกันอะนอกจากแบบเสียงที่มันผ่านมาจากผนังแล้วเนี่ยในในพื้นที่ครัวอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบเข้ามายุ่มย่ามในพื้นที่ครัวด้วยไหมเกสต่างๆของ flatmate อะอ๋อเราก็จะมีแบบเปิดไปเจอบ้างอะไรอย่างเงี้ยเปิดไปเจอเขาแบบกระหนุงกระหนิงหรือว่าแบบเพื่อนคนอื่นเขาเอาเพื่อนเพื่อนของเขาเองมาทำการบ้านอะไรเงี้ยแล้วบางทีแบบเราแบบเราก็ไม่ได้แต่งตัวไม่ได้อะไรเลยเนาะแบบไปแบบเน่ามากอะมันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละค่ะเป็นแบบปกติอืมแต่ก็คือจะมีแต่แบบเจอกันในครัวถูกไหมก็คือกลายเป็นว่าใช่ในค่ะครัวมันก็จะไม่ได้เจอกันแค่6 คนมันก็จะมีเจอคนอื่นเพื่อนด้วยแขกไม่ได้รับเชิญที่เป็นเพื่อนเขาที่ใช่ รับกระเป๋ามา ถูกต้องแล้วจะแนะนำตัวกันก็จะมีแขกไม่ได้รับเชิญเวียนมาไปเรื่อยใช่ค่ะ ๆโดยที่เราเองก็ไม่ได้อยากจะต้อนรับเบอร์นั้นบางครั้งใช่ไม่ได้อยากเจอเลยแบบเห็นแล้วอารมณ์เสียทุกวันอืมแล้วตอนนี้ก็ยังอยู่ที่นั้นอยู่เปล่า ตอนนี้ย้ายออกแล้วค่ะพี่กำลังหาที่อยู่ใหม่ดีใจอ๋อมาก โอเคอย่างงี้ถามเพิ่มอีกนิดหนึ่งก่อนจะจบแล้วที่อยู่ใหม่ตอนเนี้ยหาเป็นแบบไหนหรืออะไรยังไงบ้างไหมอ๋อที่อยู่ใหม่หาเป็นแบบหนูหาผ่านแบ็คคอมนี่แหละค่ะเพราะดีใจมากที่เจอแบ็คคอมใช่เพราะว่าใช่อืมเพราะว่าตอนที่เราหนีกลับมาไทยอย่างเงี้ยเราเอาสัมภาระของเราอะไปให้ storage company ใน warehouse ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเราก็เลย homeless ตอนนี้เราโฮมเลสอยู่แล้วก็ได้มาเจอแบ็คคอมก็ติดต่อเขาบอกแบบว่าเนี่ยเอาอะไรก็ได้ค่ะที่มีนักศึกษาอยู่ไม่เยอะขอร้อง please ไม่เอาแล้วใช่แล้วขอวัยทำงานคุยรู้เรื่องค่ะไปโน้ตเพิ่มให้กับทีมแบ็คคอมด้วยนะว่าขอกำแพงหนาๆด้วยใช่ของกำแพงนั่นนะไปขอเวลาไปวิวก็ต้องไปเคาะเคาะก่อน ได้ยินหรือเปล่าไม่ได้ยินห้องอื่นคือโอเคละสบายละใช่สบายใจใช่อย่างนี้ที่ใหใช่ม่ก็หาเป็นแบบสตูดิโอเลยป่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะอาโอเคอันนี้ทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะไม่ได้มีการเตรียมก็คือถามสดๆแล้วเพิ่งรู้เหมือนกันว่าอ๋อมีการใช้บริการแบ็กคอมเพราะว่ามันคนละโอเคทีมกันอ๋อโอเคไม่ได้ขายของ ไม่ได้ก็อะไหนๆก็ไหนๆแล้วถือโอกาสขายเลยก็แล้วกันถ้าสมมุติว่าสำหรับใครนะคะที่ตอนนี้นะอย่างมิ้งตอนนี้ก็คือมิ้งอยู่นครพนมใช่เปล่า ใช่ค่ะมิ้งอยู่นครปฐมแล้วก็ตอนเนี้ยคือไม่มีที่พัก homeless แล้วของก็อยู่ storage ก็เลยฝากทีมแบ็กคอมที่อยู่ที่นู่นช่วยดูให้ก็คิดว่าน่าจะเป็น ใช่แล้ว timing ที่ไปถึงนู่นก็อาจจะได้ที่ใหม่พอดีเดี๋ยวไว้จะชวนมิ้งมาพูดคุยกันใหม่ว่าแบบมาโชว์บ้านดีไหมว่าแบบบ้านใหม่ได้ เป็นยังไงบ้างเดี๋ยว ได้เดี๋ยวชวนไว้ก่อนแต่ว่าทีนี้คือสำหรับใครที่แบบก็ไม่อยากมีประสบการณ์ suffer แบบนี้อืมนะคะก็สามารถติดต่อทางแบ็คคอมมาได้นะคะก็อาจจะเป็นตรงนี้Line OA Back @Backcom UK หรือว่าไปดูเว็บไซต์ก็ได้ มันก็จะมีอาร์ติเคิลมีอะไรเขียนมาให้อยู่แล้วเผื่อใครแบบอยากรู้ข้อมูลอะไรพวกนี้เพิ่มเติมก่อนนะคะ แล้วก็โอเค
สามารถที่จะไปตามFacebook Page หรือ YouTube ได้นะคะ ประมาณนั้นวันนี้ขอบคุณมิงมากๆเลยที่มาแชร์เสียงเพลงชาติอยากจะเปิดแบบเพลงชาติบ้างเลย เอาเลยแชร์ความรักชาติ เดี๋ยวเข้าหลังแบบเรามี sound effect อยู่ไหมแบบเสียงตอนตีสามวิววิวแล้วก็เป็นเพลงชาติขึ้นมา ขอบคุณ PTSD ขอบคุณมิงมากๆสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ Thank you ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ไว้เจ ค่ะ อกันขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาจนถึงตอนนี้ด้วยนะคะแล้วก็สามารถติดตามซีรีส์อาทิตย์ต่อไปได้นะคะ กับมหากาพย์โดนแกงในแดนผู้ดีนะคะ ว่ามหากาพย์ที่โดนแกงในแดนผู้ดีจะเป็นยังไง การโดนเบี้ยวโดนเอเจนซี่เบี้ยวค่าที่พักอาศัยจ่ายเกินไม่ครบโพสต์ก็ไม่แค่โอ้โหเยอะจังรับงานโอ้โหเดี๋ยวเรารอมาดูคุยกันอาทิตย์หน้านะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็ติดตาม Backcom ได้นะคะเจอกันอาทิตย์หน้าค่ะบ๊ายบายค่ะโอ้ Get in touch มีอันนี้แล้วก็ติดตามได้นะคะเว็บไซต์ backcom.co.uk นะคะ Line @backcomuk Facebook backcomuk.th นะคะเพราะเดี๋ยวเรามีภาษาอังกฤษแล้วนะคะภาษาอังกฤษก็จะเป็น .eng ที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็ Instagram backcom.uk นะคะก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะแล้วก็มีอะไรก็สามารถทักมาคุยกับทีม backcom ได้ถ้ายังไม่แน่ใจว่าจะไปพักแบบไหนพักแบบไหนดีที่พักยังไงถึงจะเหมาะกับตัวเองก็ติดต่อเข้ามาได้หรือว่าใครที่แบบอยากอยู่แบบเหมือนต้องเซฟคอสประหยัดเงินหน่อยจะดูเป็นแฟลตแชร์อะไรเงี้ยก็เผื่อว่าให้ทางทีมไปช่วยดูแล้วช่วยตรวจสอบให้ก่อนนะคะก็จะได้แบบอย่างน้อยๆคือปัญหาอะไรพวกนี้มันอาจจะป้องกันไม่ได้ 100% แต่ว่าเราพยายามป้องกันให้ได้มากที่สุดหาข้อมูลให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เนาะก็จะได้ช่วยกันแล้วก็ช่วยกันแก้ปัญหาไปนะคะประมาณนี้ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันนะคะในตอนต่อไป EP 3บ๊ายบายค่ะ